เอาละครับคุณผู้ฟังคุณป้าวัย50คนหนึ่งที่ทั้งชีวิตไม่เคยกล้าแม้แต่จะข้ามจังหวัดคนเดียวจู่ๆก็เก็บกระเป๋าขึ้นรถไฟจากใต้สุดของประเทศนั่งข้ามคืนเข้ากรุงเทพแล้วต่อรถอีก8ชั่วโมงขึ้นไปกาฬสินธุ์รวมระยะทางไปกลับ 3,400 กิโลเมตรเพื่อไปส่งคนที่เธอไม่เคยเจอตัวเป็นๆสักครั้งเดียวในชีวิตโดยคนนั้นคือฮลุนโซโลซึ่งเป็นยูทูบเบอร์สายเดินทางลุยเดี่ยวหรือแบ็คแพ็คบ้านเกิดอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์และพื้นเพของฮลุนไม่ได้สวยหรูเป็นเด็กกำพร้าพ่อเสียตั้งแต่เล็กโตมากับย่าส่วนแม่แยกไปใช้ชีวิตของตัวเองเคยเข้ามาทำงานโรงงานที่กรุงเทพแต่ที่พลิกชีวิตคือเขาสอบได้ทุนเต็มจำนวนเข้าคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผ่านโครงการจุฬาชนบทรุ่นที่ 37พอจบมาแล้วเขาไม่ได้เดินสายอาชีพแบบที่คนคาดหวังเขาเอาเงินเก็บก้อนแรกราว 400,000 บาทออกเดินทางรวดเดียว1ปีเต็มครอบคลุม17ประเทศแล้วขยายไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเกิน50ประเทศสไตล์ของเขาคือประหยัดขั้นสุดนอนโฮสเทลห้องรวมกินข้าวกับชาวบ้านและโบกรถเอาทีนี้วันสุดท้ายที่ครอบครัวติดต่อฮลุนได้คือเขาตอบแชทพี่ชายสั้นๆว่ามาจอร์เจียนานแล้วตอนนี้ยุ่งๆถ้าว่างจะโทรกลับหลังจากนั้นก็เงียบไปเลยพี่ชายทักซ้ำอีกครั้งแต่ไม่มีคำตอบจนวันที่ 28 กรกฎาคมพี่ชายตัดสินใจโพสต์ประกาศตามหาต่อสาธารณะและต่อมาสื่อจอร์เจียก็รายงานว่าพบร่างของเขาในโรงแรมแห่งหนึ่งกลางกรุงทบิลิซีซึ่งตอนนี้ร่างของฮลุนกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมจากนั้นถูกนำเข้าชันสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดปทุมธานีเพราะทางญาติยังติดใจอยากให้ผ่าตรวจซ้ำในไทยอีกรอบแต่ผลชันสูตรเบื้องต้นผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวีไวยวุฒิรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แถลงว่าไม่พบรอยฟกช้ำไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายไม่พบกระดูกหักอวัยวะต่างๆปกติยกเว้นที่หัวใจเบื้องต้นจึงประเมินว่าเป็นเรื่องระบบหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวแต่ต้องย้ำว่านี่ยังไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้ายเพราะทางสถาบันยังไม่ตัดประเด็นภาวะไหลตายความผิดปกติของหัวใจแต่กำเนิดหรือสารพิษสารเคมียังต้องรอผลตรวจแลบทั้งชิ้นเนื้อพันธุกรรมและสารพิษอีกราว 1-2 สัปดาห์พร้อมกับประสานขอผลชันสูตรจากฝั่งจอร์เจียมาเทียบกันด้วยนอกจากนี้สำนักงานคปภ.ตรวจพบว่าฮลุนทำประกันเดินทางไว้วงเงินคุ้มครอง5 ล้านบาทขบวนเคลื่อนร่างออกจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมมีแฟนคลับที่ทำอาชีพขายหีบศพนำหีบสีขาวครีมงาอ่าง3ชั้นพร้อมโกฐมามอบให้ก่อนขบวนจะถึงบ้านเกิดที่กาฬสินธุ์ในช่วงเย็นวันเดียวกันทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่และแฟนคลับอีกนับพันคนมายืนรอรับกันแน่ง2ข้างทางโดยพิธีสวดพระอภิธรรมจัด3คืนตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 สิงหาคมคืนแรกคณะรัฐศาสตร์จุฬาพร้อมสมาคมศิษย์เก่าเป็นเจ้าภาพคืนที่ 2ศาสตราจารย์ดร.วิเลิศภูริวชะอธิการบดีจุฬามาเป็นประธานด้วยตัวเองและยกย่องฮัตลุนเป็นเยาวชนต้นแบบพร้อมกับพูดประโยคที่หลายคนจำได้ว่าทุนจุฬาชนบทให้มากกว่าทุนทรัพย์มันคือทุนชีวิตส่วนคืนสุดท้ายทางจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเจ้าภาพและพิธีฌาปนกิจกำหนดไว้บ่ายวันที่ 11 สิงหาคมที่วัดรังสีชัชวาลอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์มาถึงต้าสุกัญญาท่ามกลางคนนับพันที่ไปงานป้าสุกัญญาแฟนคลับวัย50 ปีเดินทางมาจากจังหวัดนราธิวาสคนเดียวไม่มีใครมาด้วยเธอนั่งรถไฟจากนราธิวาสเข้ากรุงเทพแล้วต่อรถอีก8ชั่วโมงขึ้นไปกาฬสินธุ์รวมระยะทางไปกลับ 3,400 กิโลเมตรตรงนี้เรื่องของป้าสุกัญญาคำพูดที่เธอให้ไว้สั้นมากแต่มันหนักคือน้องฮัตลุนมีฝันป้าก็เคยมีความฝันแต่ป้าทำไม่ได้เพราะป้าเป็นผู้หญิงเธอเล่าต่อว่าก่อนหน้านี้อย่าว่าแต่ต่างประเทศเลยแม้แต่ต่างจังหวัดเธอยังไม่กล้าไปจนวันหนึ่งได้ดูคลิปของฮัตลุนแล้วมันจุดอะไรบางอย่างขึ้นมาวันนี้ในวัยบั้นปลายเธอเลยกล้าออกมาตามฝันอีกครั้งและในเมื่อครั้งหนึ่งฮัตลุนเคยพาพี่ไปเที่ยวกว่า50ประเทศวันนี้พี่ขอมาหาฮัตลุนในตอนสุดท้ายของชีวิตบ้างจะเป็นไรคำพูดเรื่องโบกรถที่ฮัตลุนพูดไว้คือการโบกรถใจเราต้องแข็งเหมือนหินเวลาโดนปฏิเสธให้ถือว่ารถเขาอาจจะไม่พร้อมเราก็ต้องโบกใหม่ถ้าเรายอมแพ้ง่ายๆเราจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปแต่ถ้าเราออกไปโบกเรายังมีโอกาสที่เราจะสามารถไปต่อได้มันเหมือนชีวิตนั่นแหละคือทริปโบกรถลุยเดี่ยว10 วันบนทางหลวงคาราโครัมซึ่งเป็นถนนลาดยางที่สูงที่สุดในโลกจากปากีสถานตอนเหนือข้ามไปฝั่งจีนถามว่าทำไมป้าสุกัญญาถึงหยิบประโยคนี้มาเป็นหลักคิดนั่นเพราะมันแปลความกลัวที่จับต้องไม่ได้ให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ความกลัวของป้าคือความกลัวแบบลอยๆ
กลัวว่าไปแล้วจะเป็นยังไงกลัวหลงกลัวไม่ปลอดภัยกลัวไม่มีคนช่วยมันเป็นความกลัวที่แก้ด้วยการคิดไม่ได้ยิ่งคิดยิ่งกลัวแต่ประโยคของฮัตลุนมันไม่ได้บอกให้เลิกกลัวมันบอกแค่ว่ายกมือขึ้นสิสำหรับป้าการยกมือขึ้นก็คือการเดินไปซื้อตั๋วรถไฟใบแรกและเมื่อตั๋วอยู่ในมือความกลัวก็ถูกบีบให้เหลือแค่คำถามเชิงปฏิบัติว่าจะขึ้นสถานีไหนกี่โมงต่อรถตรงไหนซึ่งเป็นคำถามที่มีคำตอบทั้งหมดและประโยคที่ว่าเพราะป้าเป็นผู้หญิงอันนี้ป้าไม่ได้บอกว่าฝันของเธอคืออะไรไม่ได้เล่าว่าใครห้ามไม่ได้โทษใครสักคนเธอแค่บอกเหตุผลว่าเพราะเป็นผู้หญิงแล้วจบประโยคคือการที่เธอพูดสั้นแบบนี้มันอาจจะสะท้อนว่าข้อจำกัดที่ว่ามันไม่ได้มาในรูปคำสั่งห้ามชัดๆมันไม่ใช่ว่าใครเดินมาบอกว่าห้ามไปแต่มันคือชุดความคาดหวังที่ค่อยๆซึมเข้ามาตั้งแต่เด็กว่าผู้หญิงต้องดูแลบ้านต้องดูแลพ่อแม่ต้องดูแลลูกผู้หญิงไปไหนคนเดียวมันไม่เหมาะสมพอได้ยินซ้ำๆเป็น10 ปีมันไม่ใช่กฎจากข้างนอกอีกต่อไปมันกลายเป็นเสียงในหัวตัวเองต่อมาทำไมภาพของฮารุนถึงทลายกำแพงนี้ได้ ตรงนี้วิเคราะห์ได้ว่ามันทำงานด้วยกลไกที่ว่าการเห็นตัวอย่างจริงคือคนเราจะเชื่อว่าอะไรทำได้ไม่ใช่เพราะมีคนมาบอกแต่เพราะเห็นคนทำให้ดูและฮารุนไม่ได้ทำคลิปสอนใครให้กล้าเขาแค่ถ่ายชีวิตตัวเองยืนโบกรถบนถนนกลางภูเขานั่งกินข้าวกับคนแปลกหน้าที่พูดคนละภาษานอนที่ดูไม่ค่อยน่านอนแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นก็ยังอยู่ดีคลิปแบบนี้เมื่อดูสะสมกันเป็นร้อยตอนมันสร้างสิ่งที่คำพูดสร้างไม่ได้คือมันทำให้โลกข้างนอกที่เคยน่ากลัวกลายเป็นสถานที่ที่มีคนธรรมดาเดินอยู่และตรงนี้มีมุมที่น่าสนใจมากป้าไม่ได้พูดว่าฮารุนเป็นผู้ชายเลยทำไม่ได้ป้าเป็นผู้หญิงเลยทำไม่ได้ป้ากลับพูดว่าฮารุนมีฝันป้าก็เคยมีวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่ป้าเห็นในตัวฮารุนไม่ใช่เพศแต่คือความฝันซึ่งเป็นของกลางใครก็มีได้พอมองแบบนี้ข้อจำกัดเรื่องเพศมันเลยหลุดออกจากสมการไปเองและคำว่าตอนสุดท้ายของชีวิตหรือที่ป้าใช้คำว่า EP สุดท้ายก็สะท้อนวิธีที่แฟนคลับมองชีวิตของฮารุนคือมองเป็นซีรีส์ที่ตัวเองติดตามมาตลอดพอถึงตอนจบคนดูที่ตามมาทั้งเรื่องก็รู้สึกว่าต้องไปให้ถึงตรงนี้การไปงานศพของคนที่ไม่เคยเจอมันยังทำหน้าที่อีกอย่างที่สำคัญมากคือมันเป็นการยืนยันว่าความรู้สึกของเราไม่ได้เพ้อไปเองเพราะเวลาคนใกล้ชิดตายเรามีพิธีให้ร่วมมีคนให้กอดแต่เวลาคนบนจอตายความเศร้าของแฟนมักไม่มีที่ลงการเดินทาง 3,400 กิโลของป้าจึงเป็นการหาที่ลงให้ความรู้สึกนั้น50 ประเทศความกล้ากับการบ้านต้องมาคู่กันตรงนี้เป็นจุดที่คนมักตีความเรื่องราวของฮารุนผิดถ้าดูแต่ผิวๆจะรู้สึกว่าฮารุนคือคนที่กล้าอย่างเดียวแล้วรอดแต่พอลงรายละเอียดจะเห็นว่าเบื้องหลังมีการจัดการความเสี่ยงอยู่เต็มไปหมดยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่อัฟกานิสถานอมรินทร์ทีวีและอีจันรายงานว่าฮารุนกับเพื่อนชาวมาเลเซียถูกกองกำลังตาลิบันในชุดทหารเต็มยศเข้าล้อมสั่งให้หยุดนิ่งแล้วรื้อขนสัมภาระกับกล้องทั้งหมดท่ามกลางกำแพงภาษาที่คุยกันไม่รู้เรื่องสุดท้ายรอดมาได้เพราะมีคนท้องถิ่นที่พูดอังกฤษได้เข้ามาช่วยอธิบายจากเหตุการณ์นี้เขาไม่ได้ไปคนเดียวเสมอไปในพื้นที่เสี่ยงสูงมีเพื่อนร่วมทางอย่างนายแรมเพื่อนชาวมาเลเซียซึ่งภายหลังก็เดินทางมาร่วมงานสวดพระอภิธรรมที่กาฬสินธุ์ด้วยและเขาพึ่งคนท้องถิ่นเป็นการเที่ยวงบต่ำแบบเขาบังคับให้ต้องคุยกับชาวบ้านกินกับชาวบ้านนอนใกล้ชาวบ้านซึ่งกลายเป็นเกราะป้องกันชั้นดีเพราะเวลามีปัญหาคนที่ช่วยได้เร็วที่สุดคือคนในพื้นที่อีกอย่างเขาไม่ประมาทเรื่องแผนสำรองข้อมูลจากคปภ.ที่ระบุว่าเขาทำประกันเดินทางไว้วงเงิน5 ล้านบาทบอกชัดว่าเขาคิดเผื่อกรณีเลวร้ายไว้แล้วคนที่บ้าบิ้นล้วนๆไม่ทำประกันและเขาไต่ระดับไม่ได้เริ่มจากประเทศยากที่สุดทริปแรกคือ17 ประเทศใน1 ปีแล้วค่อยขยับไปอัฟกานิสถานอิหร่านบุรุนดีทีหลังคือสะสมทักษะไปเรื่อยๆก่อนจะรับความเสี่ยงที่สูงขึ้นคือสูตรของฮารุนไม่ใช่กล้าแล้วรอดแต่คือกล้าตัดสินใจเริ่มบวกกับทำการบ้านหนักบวกกับมีคนช่วยเมื่อพลาดซึ่ง3 อย่างนี้ต้องมาด้วยกันขาดอันใดอันหนึ่งก็เสี่ยงเกินไปและตรงนี้แหละที่เชื่อมกลับไปที่ป้าสุกัญญาได้พอดีคือทริปของป้าก็ใช้สูตรเดียวกันคือกล้าตัดสินใจก่อนแล้วค่อยวางแผนให้รอบคอบไม่ใช่โผล่ไปสถานีรถไฟแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วถามว่าเรื่องนี้ส่งต่ออะไรให้คนอื่นลองคิดตามนะครับเรื่องราวของฮารุนสร้างแรงบันดาลใจกับคนหลักล้านแต่แรงบันดาลใจจากยูทูบเบอร์นักเดินทางมันมักมีกำแพงหนึ่งอยู่คือคนดูจะบอกตัวเองว่าเขาทำได้เพราะเขาหนุ่มเขาทำได้เพราะเขาเป็นผู้ชายเขาทำได้เพราะเขาไม่มีภาระ
แต่เรื่องของป้าสุกัญญามันทลายข้ออ้างทั้ง3ข้อพร้อมกันเพราะป้าอายุ50เป็นผู้หญิงและเพิ่งเดินทางคนเดียวครั้งแรกในชีวิตซึ่งจะวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่ป้าทำมันมีพลังมากกว่าเพราะมันคือตัวอย่างที่คนดูรู้สึกว่าเป็นตัวเองได้ในทางจิตวิทยาตัวอย่างที่ใกล้เคียงกับตัวเรามากที่สุดจะสร้างความเชื่อว่าเราทำได้ดีที่สุดคนดูฮารุนอาจจะทึ่งแต่คนดูป้าสุกัญญาจะคิดว่าถ้าป้ายังไปได้แล้วเราล่ะทีนี้ถ้าจะแปลเรื่องนี้เป็นการลงมือจริงมันควรเริ่มยังไงมีความเป็นไปได้ว่าสูตรที่ใช้ได้จริงคือแบบนี้ 1. เริ่มจากทริปที่มีเป้าหมายชัดไม่ใช่อยากเที่ยวลอยๆป้าสุกัญญาไม่ได้ออกเดินทางเพราะอยากเที่ยวแต่เพราะมีเป้าหมายชัดว่าต้องไปให้ถึงงานที่กาฬสินธุ์ในวันนั้นเป้าหมายที่ชัดคือสิ่งที่ผลักให้คนก้าวข้ามความกลัวได้ง่ายที่สุด 2. เริ่มจากระยะที่จัดการได้ไม่ต้องเริ่มจากต่างประเทศเริ่มจากจังหวัดข้างเคียงก่อนแล้วค่อยขยายเหมือนที่ฮารุนเริ่มจาก17ประเทศก่อนจะไป50 3. ทำการบ้านเรื่องเส้นทางที่พักและแผนสำรองให้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องน่ากลัว 4. บอกที่คนที่บ้านให้รู้ว่าไปไหนกับใครกลับเมื่อไหร่อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่คนเดินทางคนเดียวทุกคนต้องทำและ 5. คืออย่ารอให้หายกลัวก่อนแล้วค่อยไปเพราะมันจะไม่หายเองครับ